จากชุดแบบฝึกหัดที่ช่วยให้น้องๆเข้าใจการสะกดคำการฝึกอ่านจากกลุ่มคำที่มีสระและตัวสะกดตัวเดียวกันจะทำให้เราสามารถจดจำรูปสระและเสียงสระได้เรามาฟังเฉลยและฝึกอ่านไปพร้อมๆกันเลยค่ะ best, jest, lest, nest, pest, rest, test, vest, west, zest, chest, crest, guest, quest, ale, bail, fail, hail, jail, mail, nail, pale, rail, sail, braille, frail, quail, snail, trail, ink, link, mink, pink, rink, sink, wink, blink, brink, clink, drink, shrink, slink, stink, think แบบฝึกหัดชุดนี้น้องๆสามารถเข้าไปดาวน์โหลดจากลิงก์ที่วางไว้ที่ใต้คลิปหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้น้องๆมีการพัฒนาการอ่านที่ดีขึ้นเจอกันบทเรียนหน้าสวัสดีค่ะ